ที่นี่คือโลกของพวกเราพื้นแผ่นดินแม่ของเรานานมาแล้วในเขตแดนแต่ละแห่งที่บรรพชนของเราได้ตั้งถิ่นฐานไว้เราได้เรียนรู้ถึงการเชื่อมโยงวิถีชีวิตอย่างลึกซึ้งเข้ากับแผ่นดินที่เราอาศัยอยู่เราใช้เวลาเรียนรู้ดินแดนของพวกเราได้ฟังได้เรียนรู้และเกิดความรักในแผ่นดินแม่ที่เราอาศัยอยู่ซึ่งได้หลอมรวมเราเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืนเรามีพิธีกรรมระบบการปกครองกฎจารีตประเพณีการเฉลิมฉลองหลักปรัชญาและวัฒนธรรมของเราเองพวกเราส่งต่อองค์ความรู้และเรื่องราวของเราจากรุ่นสู่รุ่นวิถีชีวิตของพวกเรายังคงรักษาความสมดุลและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไว้กับตัวเราชุมชนของพวกเราระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติและระหว่างมนุษย์กับจักรวาลเรายึดมั่นอย่างจริงใจในความรับผิดชอบที่ได้รับจากบรรพชนของเรายึดมั่นในภารกิจของเราในฐานะเป็นชนเผ่าพื้นเมืองในการปกป้องพื้นป่าภูเขาและพื้นน้ำและทุกวันนี้พวกเราชนเผ่าพื้นเมืองจำนวนมากยังคงดำรงวิถีนี้อยู่เราถือว่าพวกเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติและธรรมชาตินั้นคือครอบครัวของพวกเราสำหรับพวกเราต้นไม้ทุกต้นมีจิตวิญญาณรวมทั้งสัตว์แม่น้ำลำธารก็ล้วนมีชีวิตสิ่งเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของพวกเราและพวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเหล่านี้ด้วยเพราะภูเขาทุกลูกมีชื่อเรียกสายน้ำทุกเส้นมีเอกลักษณ์เราคือกระบอกเสียงของต้นไม้ทุกต้นสัตว์ทุกตัวและแม่น้ำทุกสายบรรพชนของเราใช้ชีวิตอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติมายาวนานหลายศตวรรษได้รวบรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับพื้นดินท้องฟ้าและทะเลและองค์ความรู้นี้เองช่วยให้พวกเขาอยู่รอดปลอดภัยบนแผ่นดินแม่ที่หลากหลายนี้ปัจจุบันพวกเรายอมรับว่าระบบองค์ความรู้นี้ยังเป็นทางออกสำหรับการแก้ปัญหาสังคมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและปัญหาสิ่งแวดล้อมที่พวกเรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้แต่ทุกวันนี้ความสมดุลของโลกใบนี้กำลังถูกทำลายในช่วง 2-300 ปีที่ผ่านมามนุษย์และธรรมชาติเริ่มขาดการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างกันและได้แผ่ขยายไปในวงกว้างมากขึ้นเสมือนเป็นความเจ็บป่วยทางจิตวิญญาณของโลกใบนี้ซึ่งได้นำพามนุษย์ไปสู่ความโลภมากขึ้นเรื่อยๆเกิดความเหลื่อมล้ำและไม่เท่าเทียมผู้คนเจ็บป่วยทั้งร่างกายและจิตใจและเสพติดความโลภนี้มากขึ้นทุกวันนี้ธรรมชาติถูกทำลายไปอย่างรวดเร็วมากขึ้นซึ่งส่งผลกระทบไปทำลายวัฒนธรรมของชนเผ่าพื้นเมืองด้วยถ้าฉันเคารพธรรมชาติธรรมชาติก็ให้สิ่งดีๆและปกป้องเราหากมีต้นไม้มากขึ้นน้ำก็จะมีปริมาณมากขึ้นค่ะธรรมชาติก็ให้อาหารและให้ชีวิตเราธรรมชาตินั้นมีความเฉลียวฉลาดนะคะพระเจ้าสร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ควรจะเป็นแต่ในขณะนี้พวกเรากำลังขาดการเชื่อมสัมพันธ์กับธรรมชาติค่ะพวกเรากำลังออกห่างจากจิตวิญญาณของธรรมชาติเราเริ่มไม่เห็นคุณค่าในการให้ความเคารพต่อพระแม่ธรณีเหมือนในอดีตผู้คนเติบโตและได้รับการศึกษาให้เชื่อว่ามนุษย์ต้องควบคุมดูแลธรรมชาติพวกเรากำลังสูญเสียความสัมพันธ์กับพื้นแผ่นดินนี้
พวกเราไม่คิดถึงและไม่รู้สึกถึงหัวใจของโลกใบนี้อีกแล้วเราไม่รู้ว่าเราขาดการเชื่อมสัมพันธ์กันแบบนี้มีจุดเริ่มต้นมาอย่างไรเพราะเมื่อหลายร้อยปีก่อนในยุโรปมีนักคิดที่ริเริ่มส่งเสริมแนวคิดที่ว่าโลกนี้ไม่มีชีวิตนั่นคือภูเขาป่าไม้และน้ำล้วนไม่ใช่สิ่งมีชีวิตพวกเขาใช้คำสอนของบางศาสนามาครอบงำความเชื่อเดิมโดยสอนว่าพระเจ้าได้ประกาศให้มนุษย์เป็นผู้ควบคุมดูแลพื้นแผ่นดินและมีอำนาจเหนือทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้พวกเขามองว่าโลกนี้ไม่ได้อุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติและไม่มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันแต่กลับมองว่าธรรมชาติไม่ได้มีความสัมพันธ์กับมนุษย์และเป็นอันตรายซึ่งจำเป็นต้องได้รับการควบคุมก่อนมีการรุกรานจากการล่าอาณานิคมทุกสิ่งทุกอย่างดูสะอาดล้วนมีสุขภาพดีครับบรรพบุรุษของพวกเราได้ดูแลป่ามาอย่างดีแต่เมื่อเราตกเป็นอาณานิคมเมื่อผู้รุกรานได้เข้ามาสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เปลี่ยนแปลงไปพวกเขาสอนให้เรารู้จักเงินและบอกว่าเศรษฐกิจคือปัจจัยพื้นฐานและเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับความเป็นมนุษย์ลัทธิล่าอาณานิคมแพร่กระจายความคิดที่ว่าภูมิปัญญาของบรรพชนนั้นเป็นสิ่งที่ผิดและสอนว่าความมั่งคั่งและการมีอำนาจเหนือสิ่งอื่นนั้นคือเป้าหมายหลักของชีวิตมหาอำนาจจึงเริ่มตั้งอาณานิคมในประเทศของตนเองก่อนผลักไสขับไล่ให้ชาวบ้านออกจากที่ดินของตนเองและเผยแพร่ลัทธิล่าอาณานิคมไปทั่วโลกพวกเขาพัฒนาประเทศของตนเองจากทรัพยากรที่ขโมยมาจากดินแดนใต้อาณานิคมเหล่านั้นพวกเขาตั้งโรงงานขึ้นเพื่อผลิตและขายผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้มากขึ้นสิ่งนี้ทำให้มนุษย์ส่วนมากเชื่อว่ามันคุ้มค่าที่จะทำลายธรรมชาติเพื่อให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์มากขึ้นในช่วงก่อน150ปีที่ผ่านมาแนวคิดเหล่านี้ได้แพร่กระจายไปทั่วทุกมุมของโลกในประวัติศาสตร์ของสงครามและการล่าอาณานิคมนั้นเหมือนกันเสมอเพียงแต่ว่าพวกเขาเปลี่ยนรูปแบบในแต่ละยุคสมัยเรายังคงเห็นคนที่มีอำนาจข่มเหงผู้อื่นบางครั้งด้วยอาวุธบางครั้งด้วยอำนาจทางเศรษฐกิจบางครั้งด้วยพลังอำนาจขององค์กรนี่เป็นเพียงแค่วิธีการแนวใหม่สำหรับการล่าอาณานิคมความคิดแบบตะวันตกและสมัยใหม่บอกว่าต้องใช้ประโยชน์จากธรรมชาติให้มากที่สุดแยกชิ้นส่วนแสวงหาประโยชน์จากมันให้มากที่สุดเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ทำเงินได้สร้างความมั่งคั่งดังนั้นเราจึงถูกครอบงำโดยลัทธิบริโภคนิยมและปัจเจกนิยมหากคิดแบบสั้นๆแค่เพื่อตัวเองลืมคนรุ่นอนาคตไม่สามารถดำรงชีวิตภายใต้ข้อจำกัดของธรรมชาติได้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงพลิกผันจากส่วนรวมไปสู่ปัจเจกบุคคลและจากจิตวิญญาณสู่วัตถุนิยมทั้งหมดนี้ช่วยเร่งความต้องการของมนุษย์ที่มีต่อธรรมชาติและได้นำพาพวกเรามาสู่ยุคปัจจุบันในวันนี้และการแสวงหาประโยชน์จากทรัพยากรของแผ่นดินแม่เกินความจำเป็นเกินกว่าที่จะคาดการได้พวกเราชนเผ่าพื้นเมืองไม่ได้รับผิดชอบต่อเหตุการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นเหล่านี้เท่านั้นแต่พวกเราและทุกๆคนบนโลกนี้ล้วนได้รับผลกระทบโดยตรงด้วยพวกเราในฐานะเป็นมนุษย์กำลังทำอะไรอยู่เราไม่ได้จริงจังที่จะแก้ไขปัญหาเรากำลังหลอกตัวเองเรายังไม่เห็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเราต้องแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
เราต้องรวมกันเพื่อว่าจะสามารถรักษาอนาคตของลูกหลานของเราไว้ได้แต่ไม่ใช่แค่เด็กชนเผ่าพื้นเมืองเท่านั้นแต่เพื่อเด็กๆทุกคนบนโลกใบนี้ด้วยผลกระทบอีกอย่างคือวัฒนธรรมของเรากำลังถูกทำลายให้สูญหายไปด้วยเช่นกันในอดีตนั้นชุมชนเผ่าพื้นเมืองของเราอาศัยอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างกลมกลืนและยั่งยืนแต่ตอนนี้วัฒนธรรมมากมายของพวกเราได้สูญหายไปครับขณะนี้มีวิกฤตทางวัฒนธรรมเรากำลังสูญเสียโครงสร้างทางสังคมโครงสร้างทางวัฒนธรรมและโครงสร้างทางจิตวิญญาณที่เชื่อมสัมพันธ์พวกเรากับธรรมชาติการปกครองของชนเผ่าพื้นเมืองระบบองค์ความรู้และวิธีปฏิบัติของพวกเรานั้นทำให้เขตแดนของเราอยู่รอดปลอดภัยและช่วยปกป้องพื้นที่อันกว้างใหญ่บนโลกใบนี้ด้วยแต่ระบบเหล่านี้ได้อ่อนแอลงและถูกด้อยค่าลงไปมากเมื่อพวกเราตกอยู่ภายใต้อาณานิคมเกิดการอพยพพลัดถิ่นถูกเลือกปฏิบัติและถูกกลืนเข้ากับวัฒนธรรมอื่นๆวัฒนธรรมของพวกเราถูกคุกคามครับพวกเขาทำลายวัฒนธรรมของเราทำลายสายสัมพันธ์ระหว่างเรากับดินแดนของเรากลืนอัตลักษณ์ของเราดูแคลนองค์ความรู้ของเราและส่งเสริมแนวคิดแบบอาณานิคมเพื่อแยกความเป็นมนุษย์ออกจากธรรมชาติสำหรับพวกเราแล้วมีความเชื่อมสัมพันธ์กันระหว่างวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของเราสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเรามีการดูแลและปกป้องดินแดนที่เราอาศัยอยู่ครับทุกๆ2 สัปดาห์โลกใบนี้จะมีภาษาสูญหายไป1 ภาษาเนื่องด้วยคนที่พูดคนสุดท้ายได้ตายไปกว่าครึ่งหนึ่งของภาษาที่พูดกันในปัจจุบันนี้คาดว่าจะสูญหายไปภายในศตวรรษนี้เยาวชนเริ่มรับเอาวิถีชีวิตภายนอกเข้ามาคนที่อายุต่ำกว่า30 ปีไม่สามารถสื่อสารภาษาแม่ได้แล้วเยาวชนเริ่มกลายเป็นปัจเจกชนไม่สามารถมีส่วนร่วมในวิถีแบบดั้งเดิมได้เต็มที่อีกต่อไปเป็นเรื่องน่าเศร้ามากครับที่ชนเผ่าพื้นเมืองมีความขัดแย้งระหว่างกันเองหลายร้อยปีที่อยู่กับลัทธิล่าอาณานิคมได้ครอบงำวิถีชีวิตของพวกเราซึ่งวิถีแนวใหม่นี้ไม่ได้มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่เราอาศัยอยู่และขณะเดียวกันสิ่งนี้กำลังกัดกร่อนความเป็นอยู่ที่ดีของชนเผ่าพื้นเมืองไปด้วยอีกทั้งยังทำให้มีการต่อสู้กันระหว่างผู้ที่ยอมรับวิถีชีวิตแนวใหม่นี้กับผู้ที่ยังคงให้คุณค่าองค์ความรู้ของบรรพบุรุษชนเผ่าพื้นเมืองการสูญเสียทางวัฒนธรรมนี้เกี่ยวข้องกับการทำลายทรัพยากรธรรมชาติของโลกนี้เนื่องจากที่ดินของพวกเราถูกยึดครองเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและอุตสาหกรรมการเกษตรไปแล้ววิธีการดำเนินชีวิตได้เปลี่ยนไปเช่นเมื่อมีสถานที่สำคัญหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ถูกทำลายไปความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และธรรมชาติก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและด้วยเหตุนี้เราจึงรู้สึกว่าวิถีของพวกเราถูกย่ำยีและเราถูกแยกออกจากเขตแดนของตนเองแกนนำของพวกเราที่ยืนหยัดต่อสู้กับแรงกดดันเหล่านี้มักจะถูกละเมิดสิทธิและเป็นเหยื่ออาชญากรรมเมื่อหลายล้านปีมาแล้วโลกของเราประกอบไปด้วยพื้นที่ป่าไม้และที่ราบลุ่มภูเขาและหุบเขาแม่น้ำทะเลสาบและมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตพืชและสัตว์ชนิดต่างๆมากมายนับไม่ถ้วนมนุษย์เราได้พึ่งพาธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มาโดยตลอดค่ะและต้องอาศัยความหลากหลายของธรรมชาติในการสร้างความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
เมื่อหลายล้านปีมาแล้ว โลกของเราเต็มไปด้วยพื้นที่ป่าไม้และที่ราบลุ่มภูเขาและหุบเขา แม่น้ำทะเลสาบและมหาสมุทรเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตพืชและสัตว์ชนิดต่างๆมากมายนับไม่ถ้วนในฐานะมนุษย์เราพึ่งพาธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มาโดยตลอดและต้องอาศัยความหลากหลายทางธรรมชาติในการดำรงชีพเราต้องเชื่อมโยงกับธรรมชาติเพราะว่าหากปราศจากธรรมชาติหรือตัดขาดความสัมพันธ์กับธรรมชาติแล้วเราจะดำเนินชีวิตในทางที่ผิดไปเมื่อเรามีสัมพันธภาพโดยตรงกับธรรมชาติแล้วเราจะรู้สึกสงบร่มเย็นได้ฟังเสียงดนตรีจากธรรมชาติและได้ฟังเสียงเพลงจากนกมากมาย82% ของความหลากหลายทางชีวภาพบนโลกนี้พบในพื้นที่ที่ชนเผ่าพื้นเมืองอาศัยอยู่ดินแดนของเราได้รับการปกป้องคุ้มครองไม่ใช่เพราะนโยบายที่มีประสิทธิภาพที่มาคุ้มครองเราแต่เป็นเพราะพื้นที่เหล่านี้เต็มไปด้วยวิถีการดำเนินชีวิตของพวกเราต่างหากเรามีพืชพันธุ์พื้นเมืองที่หลากหลายที่ต้องให้คุณค่าจำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูจำเป็นต้องได้รับการเคารพดังนั้นประชาชนต้องกลับมาปกป้องแผ่นดินแม่ปกป้องป่าปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพหากไม่มีสิ่งเหล่านี้การมีชีวิตอยู่ของพวกเราบนโลกใบนี้ก็เป็นไปไม่ได้ในขณะนี้แค่ช่วงชีวิตหนึ่งของมนุษย์ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปปัจจุบันความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติกำลังสูญหายไปอย่างรวดเร็วแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติสิ่งนี้ไม่ได้เพิ่งกำลังเกิดขึ้นแค่พื้นที่เดียวและไม่ได้เกิดกับสิ่งมีชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นแต่เกิดขึ้นกับทุกชีวิตบนโลกใบนี้เมื่อ50 ปีที่ผ่านมากิจกรรมของมนุษย์ได้ทำให้นกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำและสัตว์เลื้อยคลานถูกฆ่าตายโดยเฉลี่ย7 ใน 10 ตัวสิ่งมีชีวิตหลายชนิดต้องสูญพันธุ์เมื่อสิ่งมีชีวิตตัวสุดท้ายของสายพันธุ์นั้นตายลงทั้งสายพันธุ์นั้นก็จะสูญหายไปตลอดกาลการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วแต่สิ่งที่แตกต่างในครั้งนี้คือความเร็วและจำนวนของการสูญพันธุ์ที่มีมากและกินพื้นที่กว้างขวางกว่าเมื่อก่อนนี้พวกเราไม่เคยต้องซื้อปลามากินมันเคยมีฝนตกหนักมากมีเสืออยู่มากมายที่นี่ถูกปกคลุมไปด้วยป่าไม้แต่ตอนนี้ไม่มีนกไม่มีกวางไม่มีน้ำไม่มีปลาแล้วการทำลายล้างธรรมชาติเกิดขึ้นทุกหนทุกแห่งที่ในป่าบนภูเขาในแม่น้ำและในมหาสมุทรในทะเลก็มีปลาเริ่มลดลงแต่เต็มไปด้วยขยะและสิ่งปฏิกูลนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเราที่ธรรมชาติไม่มีความมั่นคงอีกต่อไปมนุษย์เราได้ทำลายความสมดุลนี้และหากเราไม่เปลี่ยนแปลงเราก็จะเผชิญกับการสูญพันธุ์เช่นกันในฤดูแล้งนะครับผืนดินที่แห้งแล้งจะไวต่อการถูกเผาไหม้ในฤดูฝนผืนดินก็ไม่สามารถอุ้มและกักเก็บน้ำฝนได้จึงเป็นเหตุให้เกิดน้ำท่วมได้ง่ายขึ้นครับพื้นแผ่นดินที่เราอยู่ได้เปลี่ยนไปสภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยปัญหาต่างๆเหล่านี้ล้วนเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศครับโลกร้อนขึ้น
ทำให้เกิดภัยแล้งและน้ำท่วมไปทั่วโลกซึ่งเป็นเพราะกิจกรรมของมนุษย์ในช่วง 200 ปีที่ผ่านมาส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ก๊าซเรือนกระจกเช่นมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นไปดักจับความร้อนจากดวงอาทิตย์รอบโลกไว้ยิ่งปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นสู่ท้องฟ้ามากขึ้นโลกก็ยิ่งร้อนขึ้นก๊าซเรือนกระจกที่ถูกปล่อยออกสู่ชั้นบรรยากาศนั้นเพราะว่าป่าไม้ถูกทำลายและการทำเกษตรอุตสาหกรรมการเผาไหม้ถ่านหินก๊าซและน้ำมันการทำเหมืองการขนส่งและการบริโภคนิยมปรากฏการณ์ก๊าซเรือนกระจกเปรียบเสมือนอาการที่บ่งบอกว่าธรรมชาติและมนุษย์ขาดการเชื่อมสัมพันธ์ต่อกันทำไมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจึงส่งผลกระทบต่อเราโดยตรงเพราะว่าเราอาศัยอยู่ในป่าและป่าคือบ้านของเรานับตั้งแต่ก่อนยุคอุตสาหกรรมจนถึงตอนนี้โลกของเราร้อนขึ้นประมาณ 1.2 องศาเซลเซียสเราได้เห็นผลกระทบที่น่ากลัวของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเมื่อโลกร้อนขึ้นผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกจะรุนแรงมากขึ้นหลายพื้นที่บนโลกจึงประสบกับคลื่นความร้อนนานๆแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไฟป่าอย่างรุนแรงที่ไม่เคยมีมาก่อนก็เกิดขึ้นทั่วโลกทะเลสาบทั่วโลกเหือดแห้งลงส่งผลกระทบต่อการทำประมงการทำเกษตรอุตสาหกรรมและสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกนี้น้ำท่วมใหญ่ก็เกิดบ่อยขึ้นผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้ผู้คนต้องย้ายถิ่นฐานจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆผลกระทบของโลกร้อนตอนนี้อยู่ที่ 1.2 องศาแต่ถ้ามนุษย์ไม่จำกัดปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่กำลังถูกปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้าผลกระทบที่เลวร้ายมากกว่าอาจตามมาและอุณหภูมิอาจร้อนเพิ่มมากขึ้นถึง 0.3 องศาซึ่งจะทำให้เกิดไฟป่าและน้ำท่วมที่ร้ายแรงกว่าระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้น 2 เมตรและพื้นที่ขนาดใหญ่จะกลายเป็นทะเลทรายและหากอุณหภูมิสูงขึ้น 4 องศาพื้นที่ประมาณ 3 ใน 4 ที่ประชากรโลกอาศัยอยู่จะกลายเป็นพื้นที่ที่อันตรายต่อสิ่งมีชีวิตเนื่องจากความร้อนที่สูงเกินไปผู้คนนับล้านจะเสียชีวิตจากความอดอยากถูกบังคับให้ย้ายถิ่นฐานและเกิดสงครามแย่งชิงทรัพยากรหากอุณหภูมิสูงขึ้น 5 องศาพวกเราเผ่าพันธุ์มนุษย์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆอาจต้องสูญพันธุ์ไปฉันขอเชิญชวนให้พวกเราอย่าเพิ่งหมดหวังแม้สิ่งที่เราทำจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยมากๆทุกๆเช้าที่เราตื่นขึ้นมาบอกตัวเองว่าเราต้องปกป้องพื้นแผ่นดินฟื้นฟูป่าแล้วก็ดูแลน้ำของเราทั้งในวันนี้และทุกๆวันอย่ายอมแพ้ถึงแม้ว่าเราได้ต่อสู้มาหลายปีแล้วมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องลุกขึ้นมาปฏิวัติแนวคิดและความรู้สึกในการปกป้องทรัพยากรธรรมชาติของเราไว้ค่ะเช่นเดียวกับชุมชนต่างๆทั่วโลกที่มีทั้งปัจเจกบุคคลกลุ่มนักเคลื่อนไหวองค์กรพัฒนาเอกชนและธุรกิจ
ต้องมาร่วมกันปกป้องทรัพยากรธรรมชาติชะลอการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อปกป้องมนุษยชาติแต่ว่าการให้บรรลุความท้าทายอันยิ่งใหญ่นี้ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำกันในช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านนี้เราจำเป็นต้องไม่แก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้องโดยใช้ความโลภใช้อำนาจและความตื่นตระหนกและพวกเราชนเผ่าพื้นเมืองจำเป็นต้องรวมตัวกันเพื่อลุกขึ้นมาเป็นแกนนำเคลื่อนไหวในการปกป้องโลกของเราโดยใช้ปรัชญาระบบองค์ความรู้และเชื่อมจิตวิญญาณของเราไปกับโลกใบนี้ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องฟื้นฟูและสร้างสัมพันธ์เรากับโลกอีกครั้งเราต้องเชื่อมสัมพันธ์ให้เข้ากับหัวใจของแผ่นดินและแม่น้ำลำธารชุมชนของพวกเราต้องการความปลอดภัยค่ะเราต้องควบคุมและภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของพวกเราเองเราต้องเข้าใจว่าการเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมีความจำเป็นที่ต้องนำองค์ความรู้ของบรรพชนของเราที่เคยใช้แก้ปัญหาเหล่านี้มาใช้สิ่งเหล่านี้ยังคงใช้ได้จนถึงวันนี้นะคะความรู้ของบรรพบุรุษได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่ามันเป็นทางเลือกที่จะนำมาใช้ในการแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้สิ่งสำคัญของความเป็นชนเผ่าพื้นเมืองในบริบทที่ทั่วโลกกำลังเผชิญวิกฤตอยู่คือการที่พวกเราซึ่งเป็นชนเผ่าพื้นเมืองสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนทั่วโลกมาช่วยปกป้องโลกไม่ให้สรรพสิ่งต่างๆต้องสูญพันธุ์ไปค่ะจงอย่าอยู่เฉยเราชนเผ่าพื้นเมืองทุกคนจงลุกขึ้นด้วยพลังทั้งหมดของเราฉันหวังใจว่าชนเผ่าพื้นเมืองจะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมาปกป้องและกอบกู้ผืนแผ่นดินเรากลับคืนมาเพื่อการปกป้องแผ่นดินที่เหลืออยู่น้อยนิดของเราถ้าบริษัทธุรกิจเอาผืนแผ่นดินเราไปจงเรียกร้องกลับคืนมาหากเราอ่อนแอก็จงรวมตัวกันเพื่อทวงคืนดินแดนของเรากลับคืนมาเพื่อว่าพวกเราจะได้อยู่รอดปลอดภัยกันเราตระหนักดีว่าเราต้องย้อนมองไปในอดีตของเราดูสิ่งที่บรรพบุรุษของเราได้ทำเพื่อดูแลธรรมชาติโดยระบบการปกครองของตนเองระบบการศึกษาของตนเองระบบสุขภาพของตนเองรวมทั้งมีระบบเกษตรกรรมของตนเองเรารู้ว่าเราจำเป็นต้องรักษาวัฒนธรรมและการปฏิบัติตามจารีตประเพณีของเราให้คงอยู่และเจริญรุ่งเรืองต่อไปโดยการบูรณาการความรู้เหล่านี้เข้ากับระบบการศึกษาของเราแต่ก่อนอื่นเราต้องโน้มน้าวพี่น้องของพวกเราโดยเฉพาะผู้นำของเราว่านี่คือวิถีทางที่เราควรเดินต่อไปนี่คือการต่อสู้ของพวกเราพี่ๆน้องๆทั้งหลายนี่คือความแข็งแกร่งของพวกเราที่เป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพชนนักรบของเราที่สละชีวิตของพวกเขาวันนี้เราสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้นี้และเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องส่งต่อภูมิปัญญานี้ให้กับลูกหลานของเราเพื่อให้พวกเขาเป็นอนาคตของพวกเราที่คอยสืบทอดและผู้ปกป้องทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในดินแดนของพวกเราต่อไปเราจำเป็นต้องสร้างพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่ของชนเผ่าพื้นเมืองบนโลกนี้และร่วมกันเรียกร้องให้สังคมได้เข้าใจถึงความสำคัญอันยิ่งใหญ่ของการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับแผ่นดินแม่อีกครั้งทุกคนต้องเข้าใจว่าการเชื่อมสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งเป็นเรื่องเร่งด่วนมากๆดังนั้นพวกเราจึงจำเป็นต้องปลูกฝังความคิดจิตวิญญาณและหัวใจของเราให้สามารถฟื้นฟูธรรมชาติร่วมกันอีกครั้งเพราะนั่นเป็นวิธีเดียวที่จะช่วยฟื้นฟูป่าไม้ในโลกใบนี้ได้การต่อสู้ต้องเริ่มเดี๋ยวนี้ถึงเวลาแล้วสำหรับการเรียกร้องพื้นที่บรรพบุรุษของเรากลับคืนมาและเป็นการเรียกคืนความเข้าใจที่ว่าอนาคตของโลก
อยู่ในมือของชนเผ่าพื้นเมืองของเรา